เล่าลืมบ้านคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปอเมริกาใต้เราจะนั่งรถ4 wheel ตะลุยทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก เกิดอะไรขึ้นครับติดอยู่ในลมโอ้นอนโรงแรมเกลือเจอภูมิประเทศที่แปลกตาแถมยังเจอสัตว์แปลกๆอีกด้วยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ My name is เวลามาดูไวล์ไลฟ์แบบเนี้ยไม่แนะนำให้อาหารหรือจับนะคะทุกคนแต่คนข้างๆเพชรเขากำลังให้อาหารเฉยเลยงงไปปะโอ้โห3 วัน 2 คืนที่เหมือนไม่ได้อยู่บนโลกแต่โคตรมีความสุขพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยHappy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีโซเดียมพกง่ายกินเพลินจนหยุดไม่อยู่สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคนสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy จากลาปาสเราซื้อตั๋วรถบัสนอนยาว10 ชั่วโมงเช้าก็มาถึงอูยูนี่แสงแรกของวันสวยมากๆเป็นสัญญาณว่าทริปนี้ต้องดีแน่ๆ10 ชั่วโมงผ่านไปสภาพเป็นแบบนี้ค่ะดูดีอยู่แต่รถโอเคเลยนะคือตัวรถโอเคมากอาหารบนรถก็โอเคอุ่นผ้าห่มนุ่มห้องน้ำโอเคแต่ถนนนี่แหละไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องเลยอะแต่กินยาแก้แพ้ไปแต่ว่าเพชรน่ะไม่ได้กินเรารู้สึกแค่ช่วงแรกที่ออกจากเมืองอะรถติดอะมันจึกอะแล้วเรากำลังจะหาวิธีจ่ายเงินค่าทัวร์ใช่ป่ะเพราะว่าตอนแรกเรากะว่าจะมาเดินหาแต่ปรากฏว่าคนที่มารอรถทัวร์ด้วยกันอะบอกว่าเขาได้ราคาดีเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีก็จองไปเลยแล้วกันใช่เพราะว่าคือตอนแรกที่เราหามาได้มัน$250เนอะแต่อันนี้190ใช่ไหมตอนแรกใช่190แล้วบวกอีก25ถ้าเราจะไปที่ซานเปโดรต้องบวกประมาณ25อยู่แล้วที่เราจะไปซานเปโดรก็รู้สึกเขาก็มาทัวร์นี้มีเขาอยู่ก็เลยลองขอคอนแทคแล้วก็ WhatsApp ไปถามก็มันมีที่ว่างแต่ประเด็นคือเขาบอกว่าต้องจ่ายเงินแล้วคอนเฟิร์มภายในเที่ยงคืนแล้วเรากำลังขึ้นรถบัสแล้วเน็ตมันก็เริ่มแบบห่วยแล้วอะห่วยมากก็คือได้ OTP ปุ๊บกดจ่ายแต่ว่ามันไม่ไปหน้าต่อไปใช่ก็เลยเราตัดนาฬิกาปลุกมา4 ทุ่มครึ่งมาจ่ายสรุปตื่นมาตี 1เน็ตขอลิงก์ใหม่ด้วยคือขอลิงก์ใหม่เพราะว่าลิงก์มันมี expiration คือเราลองหลาย attempt แล้วมันไม่ work ก็คือตื่นมาตี 1เลิก deadline ไปแล้วเน็ตก็ไม่มีเป็นขึ้นเป็น age ทุกคนแต่สุดท้ายก็คือมาถึงปั๊บรีบกดจ่ายแล้วก็เขามารับพอดีก็เลยแก๊กมากับกลุ่มเขาด้วยคือแบบมัดมือชกว่ากูเดินมาด้วยนะกูเดินมาแล้วยังไงมึงต้องให้กูไปนะเขาก็เลยพิมพ์มาว่าโอเค your trip is confirmed ใช่ now you are with the group ก็เลยโอเคก็ได้ในราคา190บวก25อัน250ก็บวก25ใช่ก็ถูกไปเยอะนะก็ประหยัดไป$60จริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติว่ามาถึงก่อน1 วันเนาะหรือจริงๆวันนี้จะเดินหาก็ได้นะตอนแรกเราก็คิดว่ามาถึงแล้วเดี๋ยวร้อนบริษัททัวร์เปิดก็เดินหาซึ่งมีเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงก่อนที่ทัวร์จะออกก็ทำได้เหมือนกันไปคิดมาอันนี้เราว่าก็ราคาโอเคแล้วกลายเป็นว่าลงมาจากรถทัวร์ก็หลายคนเนาะก็คือมากับกลุ่มนี้หมดเลยใช่ก็คือเราว่ารถทัวร์ที่เรามาด้วยที่จองรถทัวร์มันมีเคาน์เตอร์ที่มีโบรชัวร์อยู่แล้วพอเข้าไปดูโบรชัวร์มันก็ลีดมาที่บริษัททัวร์นี้ซึ่งราคาดีหลายคนก็คือเราว่ามาจองตอนที่จองตั๋วรถทัวร์ทีเนี้ยถ้าทั้งเมืองเขาทำงานกันเป็นทีมรถทัวร์ทุกคันจะมาถึงช่วงเช้า 7 โมงเพราะว่าทัวร์จะเริ่มประมาณ 10 โมงเราจะมีเวลาแค่3 ชั่วโมงถูกป่ะใช่ถ้ามีเวลาแค่3 ชั่วโมงแล้วเราต้องมาเดินหาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะว่าเราอาจจะไม่ครบกรุ๊ป5 คน 6 คนเสร็จแล้วเราอาจจะต้องถูกฟอร์สให้จองแบบ private ซึ่งไปแค่2 คนจะแพงมากก็จะแพงมากๆอะไรเงี้ยคือมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เนอะมันมีหลายปัจจัยโอเคก็เดี๋ยวทัวร์ที่เราจะไปนะคะอูยูนี่3 วัน 2 คืนก็คือจะไปเป็นทริปเลยแล้วก็คือไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ให้เขาไปส่งที่ซานเปโดรเดอคาเทมาก็คือที่ชิลีที่จุดมุ่งหมายของเราอันต่อไปก็ซอฟต์แฟลตเป็นอะไรที่เพชรอยากมานานมากแบบเห็นรูปมาหลายปีแล้วรู้สึกโอเคโบลิเวียเนี่ยเป็นหนึ่งในเดสติเนชันที่อยากมามากเพราะว่าทะเลเกลือนี่ซึ่งเป็นทะเลเกลือที่อยู่สูงมากและสูงที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลกด้วยมองเห็นจากอวกาศใช่แล้วก็เป็นแหล่งที่มีลิเธียมเยอะที่สุดในโลกด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังไกด์ตัวจริงเขาเล่าดีกว่าเพื่อมีข้อมูลมากกว่านี้ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารระหว่างรอทัวร์มารับตอน9 โมงเช้าตอนนี้7 โมงนิดๆเองยังง่วงอยู่เลยจ้า
อโยอโยมาอุยูนี่นะคะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าไม่น่ามือไวเลย ถ้ารออีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็ถูกลงไปอีก 30 USD เกิน ไม่ใช่30ดิตะกี้ออินแล้ว160 80 ออิน160ก็คือประหยัดไปได้อีก50แต่ตอนแรกที่เราประหยัดไปแล้ว 60 60 สรุปนะ ถูกแล้วมันยังถูกได้อีก ถูกแล้วมันถูกได้อีกจริง เซาท์อเมริกานะครับ ไม่ต้องจองอะไรทุกอย่าง ยกเว้นมาจูพิจู ๆ บอกเธอแล้วว่า drive for approximately half an hour more to arrive to Santiago de Agencia, where we're having our first night. Second day, from Santiago de Agencia, we will drive visiting another salary. It's surrounded with important volcanoes. Later, some lagoons, Cañapa, Idiota, Chiarcota, and Onda, all of them enjoying flamingo. Things important to know during these 3 days. We have toilets between 2 and 5. In the Incahuasi Island, we're paying 30 Bolivianos, the entrance fee. In the National Park Eduardo Baroa, 150. In Polques, 10. And the departure stamp in migration, it will be 15 Bolivianos, 15. No possibility to have ATMs on the road, guys. If we are paying with cards, it's only paid, allowed to pay in Colchani because they sell artesanis. Beside that, just cash. Other thing, guys, if you have dollars, I suggest to exchange it here. In other places, they can do it, but always is a lower rate. So I don't think it's gonna be fair for you. Other thing, you're gonna be provided with water and some other beverage during your lunch. In your dinner, you're gonna be provided with hot water. Okay, but there will be some shops if you need to buy some more water, snacks, crackers, wine, vodka, tequila, any other thing. After that, other thing important, tonight we're having electricity the whole night. Tomorrow is gonna be basic. Now, do we have any questions so far? Yeah. Is there hot water for a hot shower? For today, yes. I don't promise you tomorrow because they need to supply gas and sometimes they don't. But for tonight, yes, it's gonna be warm water for showers. And do they have hair dryer as well? No. Hi. Hello. This is our friend for 3 days, 2 nights. What's your name? Sal. Sal. What about you? My name is Jordi. And what about you? Gabby. Nice to meet you guys. Nice to meet you too. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. สำหรับการเดินทางในวันแรก เราจะเดินทางไปสุสานรถไฟกันก่อน และต่อกันด้วยเหมืองเกลือยาวไปถึงทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และปิดท้ายของวันนี้ด้วยเกาะอินซาอินควาวาซีสต็อปแรกของทริปนี้สุสานรถไฟ ใช่สถานีรถไฟนี้คือที่เขาเรียกว่าเป็นสุสานเพราะเมื่อก่อนมันเป็นที่จอดและซ่อมบำรุงรถไฟนี่เราอยู่บนทางรถไฟเลย เพราะว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นเหมืองเกลือเพราะว่าเขาแบบผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรถไฟขนออกไปไงใช่เขาไม่รู้มันจะยืนได้อีกนานแค่ไหนก่อนที่สนิมมันจะ จริง คือฟ้าใสนะ แต่ว่ามีลมแล้วก็ร้อนมากมาหลายอย่างมากตอนนี้ก็คือใส่แขนยาวไว้กลัวไหม้นะคะเมื่อกี้คือทาครีมกันแดดจนหน้าขาว คือพวกเราไม่เหมือนฝรั่งไงเวลาเราไหม้แล้วมันไหม้เลย ใช่ ใช้เวลานานกว่าจะไหม้แต่มันไหม้หนัก ให้ไกด์ต่างอธิบายไกด์เพจยังไม่ค่อยตื่น ไกลพี่ไม่ค่อยตื่นตรงนี้ก็คือ Train Graveyard นะครับหรือสุสานรถไฟของเมืองอูยูนีเซาท์แฟลตก็เขาบอกว่าคนที่สร้างตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ government เนาะแต่เป็นบริษัทเอกชนที่ทำเหมืองนั่นแหละแล้วตรงนี้มันก็มีเหมืองอยู่ประมาณ 2-3 เหมืองเนาะรอบๆบริเวณนี้ที่เขาขุดหาพวกเงินมีโกลด์แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งที่เป็นลิเธียมนะครับก็จริงๆโบลิเวียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรพวกนี้เยอะมากดังนั้นเขาก็เลยสร้างรางรถไฟเนี่ยเพื่อขนของพวกนี้เข้าไปในเมืองบ้างละหรือขนลงไปขายที่ชิลีบ้างละอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันถูกทิ้งร้างไปแล้วอะตอนเนี้ยตัวสถานีรถไฟนะแต่ถามว่ารางยังใช้ได้อยู่นะครับก็ยังมีรถไฟที่วิ่งอยู่
อาทิตย์ละ2 เที่ยวเนาะวิ่งไม่กี่สเตชันเองเพราะว่ามันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น Public Transport แล้วก็เป็นคนอังกฤษเป็นคนช่วยมาสร้างให้นะครับส่วนตัวรถไฟตรงนี้ก็คือพังเลิกใช้ไปตั้งแต่ปี 1950 โอ้นาน หลัง มา ส ก งครามโลกนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันก็คือขึ้นสนิมมีผุพังไปเยอะแล้วเหมือนกันตอนนี้เขาก็กำลังระดมเงินเพื่อที่จะมาทำเต็นท์แล้วก็อนุรักษ์ตัวที่มันยังไม่พังนะตอนนี้คือทุกคนก็ปีนป่ายเรามีเวลา40 นาทีให้ explore โอเค พื้นที่นี้ว่ารถไฟปี 1950 เมื่อเทียบกับรถไฟไทยแล้วเป็นอย่างไร คือคนปีนขึ้นไปเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ใช่ อ่ะ ดูซิที่ออกกำลังกายมาเนี่ย เธออย่าเพิ่งขึ้นไปรอเขาถ่ายรูปก่อน พวกเรามักจะจำภาพว่าลิงต้องอยู่บนต้นไม้ เอจี้สายลุยครับ I can feel it in the air. It's getting ปาทอยากกินแน่ คือบางอันมันบาดได้เนาะ ใช่ใช่อันบางๆต้องระวัง1 2 3 It's my lips, but do you feel the way I feel for you? I was lucky to fall in love again. Let my fear go. เราอยู่ที่โคชานี่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็พามาดูที่แบบที่ทำเกลือ เป็นที่ทำเกลือซึ่งเขาก็บอกว่าเขาแปรรูปเป็นหลากหลายรูปแบบเลยเป็นอิฐบล็อกที่เอามาทำนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็เป็นเกลือกิน โอเค And another one that How can heavy measure is it? 1 meter, 2 Hnak- meters. hnakไหม? Like And then 10 Heavy? again 40 centimeters. And so And when you touch until it, we you have feel your hand very Taste it now. sorry Good for exercises. You can try this. This is already healthy. try okay Of course, this will taste better. Why didn't you buy any tequila? You're the American here. Yeah, I was telling you. อันนี้เราเห็นนะคือขุดลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาเป็นบล็อก ใช่ โดยที่แต่ละเลเยอร์เหมือนไม้เลย เนี่ย คือแต่ละเลเยอร์คือแต่ละฤดู 1 2 3 4 อันที่ขาวๆอ่ะคือหน้าที่มีฝนหน้ามีน้ำส่วนหน้าแล้งเนี่ยก็คือจะเป็นสีเข้มเพราะว่าฝุ่น มันสะ ฝุ่น สมไว้ สะสมไว้เสร็จแล้วตัวนี้เขาก็ต้องมาให้ไฟข้างล่างเนาะให้มันแบบแตกตัวออกมาได้ ให้เป็นแบบนี้ ที่อุณหภูมิ 360 องศา นี่ คงที่แล้วก็มาที่เครื่องนี้นะคะ มาเติมไอโอดีน แล้วก็คือจะออกมาเป็นแป้งอย่างนี้นี่เอ เป็น ง ผง ผงแล้วก็มาตรงนี้นะคะที่เขาจะเหมือนใส่แพ็กเกจแล้วก็ซีล เขาก็กรายออกมาเป็นหลากหลายเขเรี ห ก ลา อะ ก ไร หลายไซส์หลากหลายวัตถุประสงค์ อันนี้คือเป็นแบบ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่คือเขาบอกว่าเอาไปแบบบดกับสเต็กมันก็จะเป็นแบบใหญ่ๆ เป็นเหมือนเกลือเม็ดให อั ญ่ นนี้ก็คือผสมกับพวกแบบ herbs กา สมุนไพร ลิก ได้ ส่วนนี้ก็อันนี้ก็คือไฟเข้าไปแบบละเอียดเข้าไปอีก และอันนี้คือละเอียดที่สุด ใช่ อ่า เป็นแป้งเลยค่ะ ทุกวันนี้เขายังใช้วิธีการซีล ด้วยไฟอยู่เนาะ ด้วยไฟอยู่ก็คือเอาถุงมาอย่างเงี้ยเติม คื ให้ อ เต็ เรา ม เคยเห็นแบบวิถีชาวบ้านที่ไทยนะ แต่เดี๋ยวนี้เราจะใช้เป็นเครื่องกันหมด แล้ แล้ว ว ก็ ค่ะ ซีลเข้าไปอย่างนี้เลยร้อนปะ ร้อนนั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นเกลือที่แปรรูป ใช่ อันนี้คือแปรรูปแล้วเพราะเขาบอกว่าถ้าซื้อเกลือเปล่าๆนะท่อง ใคร เที่ยว มัน ก็ไม่ จะ อยาก ซื้ ซื้ อ อ ใช่เพราะที่บ้านก็มีเกลืออยู่แล้ว เขาก็เลยมาใส่อันนี้เข้าไปแบบผสมออริกาโน่แล้วก็ใส่แพคเกจิ้งน่ารัก ทำให้เหมือนเป็นของฝากดูน่าซื้อมากขึ้น ราคา ราคา เมื่อก่อนน่ะเขามีแข่งรถแรลลี่แล้วเขาแวะมาที่เมืองนี้ด้วยเขาก็เลยมีป้ายอยู่ตรงนู้นเป็นดาคาแรลลี่แต่ว่าเพราะมันเป็นเกลือใช่ไหมแล้วเวลามันวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ปัดเกลือเข้าไปในรถแล้วรถมันก็พังเขาก็เลยยกเลิกหลังจากวิ่งมาตรงนี้ 3-4 ปีก็เลยยกเลิกย้ายกลับไปที่ลาปาสแล้วก็ไปที่แบบเส้นทางหลักปกติแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ มีธ คน ง ที่เข้าร่วมการแข่งขันแล้ว ใช่ ก็มีปักธงไว้ด้วย แล้วหลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าใครที่มาเยี่ยมบริเวณนี้ เขาก็จะเอาธงมาไป ใช่ ไปเราไปดูธงไทยกัน What I told you, no one knows about, and you keep it that way. How I know you. ธงไทยนะคะ ใหม่
คนมาบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ธงไทยมันเก่ามากเลยแบบมาเปลี่ยนทีเรามาวันนี้ธงมันใหม่อ๋อธงเก่าอยู่นี่ขาดไปแล้วอันนี้ธงใหม่ เข้าไปถ่ายไหมอ่ะ When I went from rain, you know the core in every bit of pain. So I wanted to say that you ทะเลเกลือที่นี่นะคะก็คือใหญ่ที่สุดในโลกสูงที่สุดในโลกเพราะอะไรคะ ตารางกิโลเมตร เพราะอะไรมันถึงสูงที่สุดในโลกคะ เพราะตรงเนี้ยเคยเป็นทะเลสาบมาก่อน เสร็จแล้วก็ 40,000 ปีที่แล้วนะ ใช่ประมาณ40,000 ปีที่แล้วแล้วก็เกิดการเคลื่อนตัวของ เปลือก เทคโทนิกเพลทเปลือกโลก เปลือกโลก ใช่ก็คือทางทวีปจริงๆตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันอาจจะ อยู่ใต้น้ำมาก่อนใช่ ก็นั่นแหละการเวลาผ่านไปนะคะ แล้วก็แผ่นดิน ก็ค่อยๆ เปลือกโลก เค เค ลื่อน ลื่อนเกิดการยกตัวขึ้น น้ำทะเลก็คือออกไปหมดแล้วแล้วก็คือแดดส่องลงมามันก็เลยกลายเป็นเกลือที่นี่มีลิเธียมที่เยอะที่สุดในโลกด้วย ใช่ ลิเธียมใช้ทำอะไรคะ ใช้ทำถ่านโทรศัพท์ใช้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ใช่ ทุก ก็ วัน เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของโบลิเวีย แล้วก็เมืองจีนก็มาลงทุนจ้า ใช่ เหมือนเขาสร้างทางรถไฟของเขาเอง มีสนามบินของเขาเองได้ปะ เออ ที่จะแบบ evacuate คนของเขาออกไปได้ถ้าเกิด emergency ขึ้นมา นี่ก็คือ คือตอนนี้ต้องใส่แว่นกันแดดเพราะไม่งั้นมันจ้า มันจ้าจะแบบ คือตอนนี้ถอดแว่นแล้วแบบ เราอยู่หิมะ ตาหยีเลย นี่หิมะเป็นเกลือคือมันคือสุดลูกหูลูกตาจริงทุกคน It's so easy to see that you're in love with me. ตอนนี้มาถึงไอ้เกาะที่เป็นเกาะ อินคาวาส อินคาวาซีเป็นเกาะที่มีแคคตัสเยอะมากนะคะ ตรงนี้เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนเนาะ เราอยู่ที่ระดับความสูง 3,680 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ขอไปช้าๆเลยขอไปช้าๆเลย อ่าฮะ คือเขาก็ให้เวลาเราเดิน1 ชั่วโมง ใช่ มีขึ้นได้2ข้างก็คือขึ้นทางที่ ทางปกติ ไกลกว่า แต่ว่าชันน้อยกว่า ใช่ แต่ว่าทุกคนก็เลือกทางช็อตคัทเพราะว่ามันเร็วกว่าเขาบอกว่าแคคตัสที่นี่ต้นที่สูงที่สุดสูงเท่าไหร่นะ 15 เมตร 15 เมตร อายุเท่าไหร่อ่ะ150 เซนใช่ป่ะก็ 1,500ดิ 1,500อ่ะ150เมตร 1,500 15 เมตร 15 คูณ 100 1,500 ปี ตกเลขค่ะขออภัยแล้วก็ที่นี่เขาก็บอกจะมีชินชิล่าด้วยก็จะเป็นแบบหนูตัวเล็กๆเนาะเป็นพืชไม่ใช่พืชเป็นสัตว์ประจำที่อยู่ในทะเลทรายสวยดีค่ะทุกคนมันก็เหมือนแบบเป็นอารมณ์โอเอซิสกลางทะเลทรายแต่นี่คือเป็นเกาะกลางทะเลเกลือนี่เพื่อนๆอยู่ข้างบนนะคะเขาบอกให้ขึ้นไปตรงนี้สวยอะไป Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down, I know you want it. You wanna take a leap and down. นี่นะคะเขามีไวน์ให้ชิมด้วย Where does wine come from? This is coming from the south of Bolivia, the city of Tarija, and belongs to Germany family. Nice ต้องรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องโทสต์กันค่ะ Okay, so the first drink goes to Pachamama. Don't over too much. Thanking you for being part of this adventure, our first day together. Cheers Cheers! Cheers Salud Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you when I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you when I want more. ที่นอนคืนนี้บอกเลยว่ามันดีกว่าที่คิดทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าก็คือบางเบดนอนรวมกันแล้ว ไม่เขาให้นอนเป็นห้องดีๆ แล้วก็คือ surprisingly ว่ามันสะอาดมากทั้งที่มันอยู่กลางทะเล มันไม่มีทรายเลย นี่ทุกคนดูห้องน้ำห้องสะอาดมาก แบบมันไม่มีฝุ่นหรืออะไรเข้ามาเลยดูห้องน้ำนะคือโอเคมากกับการมานอนกลางทะเลเกลือแบบนี้ โอ้แฮปปี้เลยคือตอนแรกกะว่าก็คืออาจจะไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำหรือเปล่า ก็คือยอมรับสภาพได้ตามมีตามเกิด แพลนวันที่ 2 เริ่มต้นกันที่โอยากุยแล้วเราก็จะเดินทางไปลากูนต่อด้วย National Reserve เราจะอยู่ที่นี่กันเกือบทั้งวันเลยและจบด้วย Red Lagoon เช้าวัน
วันที่2มาทำสวนครับ หายไปแล้ว ตอนนี้อยู่ตรงที่เรียกว่า The Army of Stone ใช่ไหม ใช่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลย ก็คือเขาขับออฟโรดเข้ามาเลย ถามไกด์ว่าคนขับเขารู้ได้ยังไงว่ามันต้องไปทางไหน เพราะว่ามันไม่มีแมปมันไม่มีเน็ตคือใช้ GPS หรอเขาบอกเปล่าคนขับจำภูเขาหรือเส้นทางตรงนี้ได้ทั้งหมดแบบโซคูมันใหญ่มาก ทุกคนมาที่เนี่ยเช็คลิสต์ที่ควรทำนะก็คือ in car toilet ห้องน้ำตามธรรมชาตินะคะเหมือนเวลาเราไปเดินป่าเดี๋ยวเราก็คงต้องทำนะทุกคนเพราะเราปวดฉี่ A few moments later ไปไหนมา in car toilet ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางรถไฟนะครับที่วิ่งจากในอูยูนี่วิ่งตรงยาวไปถึงคารามาชิลีเลยก็คือเป็นเส้นทางที่เขาขนมินเนอรัลนะครับหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่ขุดได้แถวๆนี้มีทั้งซิลเวอร์คอปเปอร์ซิงค์แล้วก็รอบๆเราเนี่ยไม่ใช่เกลือเนาะแต่รอบๆเราก็คือเป็นบอแร็กซ์ มันคือสารที่ให้ความหวานปะนะมันคือสารที่ให้ความหวานปะนะ ที่มันเด้งๆป่ะเด้งๆในลูกชิ้นอะบอแร็กซ์แล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขาไฟข้างหลังนี้1ถ้าเราหมุนไปอีกข้างหนึ่งตรงนู้นอีก2อันแล้วก็มีแบบร่องรอยที่เป็นแบบลาวาไหลออกมาแล้วก็แห้งเป็นลายไปด้วย Do just what you want. You're the one I trust. เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้มีรถของกลุ่มข้างๆเขาติดอยู่ในหล่มเหมือนติดลงไปในโคลนหรือทรายอะไม่รู้ว่ามันมีอีกคันก็กำลังมา ¿Sabes qué deberían hacer? โอ้ Are you guys okay? 2 hours maybe. 2 hours? One and a half maybe. โอ้ อ๋อ นี่ไงเขามีแผ่นยางมาลองแล้ว Toyota Push เอาเราต่างว่าช่วย push แล้ว เย้ 2 hours maybe. 2 hours? One and a half maybe. โอ้ เย้ ไม่รู้ว่าสรุปก็คือมันยังทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนแล้วคนในทัวร์รถทางนั้นคือเริ่มแบบหงุดหงิดแล้วทางเราก็จะช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะว่านอกจากพุชคือมันไม่มีอุปกรณ์ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปต่อแล้วถ้าเจอใครที่มาช่วยได้จะบอกดีกว่าคือมันต้องมีรถคันใหญ่แล้วก็ต้องมีสายที่มันลากอ่ะคือมันไม่มีใครมีเลยตอนนี้ Living on the highway, taking every turn. I've been on the road since I was 5. อยู่ที่อีกหนึ่งวิวพอยต์นะก็คือเมื่อกี้นี่เขาน่าจะไปขอความช่วยเหลือให้ไหมนะ แล้วก็ไปเตรียมอาหารเราที่ร้านนี้เลย ใช่เพราะว่าคือเมื่อกี้เราเลทมากแล้วตอนเราจะไปกินข้าวที่ลากูนเนาะแต่ว่าไม่ทันแล้วเดี๋ยวก็เลยบอกชมวิวที่นี่ไปเลยเดินไปตรงนู้นก็ได้คือแถวเนี้ยมันมีภูเขาไฟค่อนข้างเยอะก็จะมีจุดที่ปล่องภูเขาไฟมันยังมีควันออกมาเดี๋ยวจะลองบินโดรนให้ดูนะคะ We're so dysfunctional, but still inseparable. Yeah, we just never get it right. You're playing games with me, me and my sympathy, but not enough to say goodbye. ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดชมวิวทุกคนมี Wi-Fi ด้วยนะคะ10 บริเวโน30 นาทีไม่รู้เล่นได้แค่ไหนมีห้องน้ำวันนี้ฟ้าสวยมากตอนนี้ก็คือลมเริ่มเย็นนี่เราก็มีป้ายห้ามฉี่นะปรับ500ใครฉี่โดนมาลองเบอร์เกอร์ไส้กรอกรามากัน20 บริเวโน100 บาทว้าวขนมปังดูกรอบมากเลยพี่กรอบ I don't need no one to say you're complicated. 'Cause I knew from the start this มาดูนกฟลามิงโก้กันค่ะตอนนี้อยู่ที่
ลากูนอันนี้เป็นลากูนอันเล็กฟามิงโกเอเชียแต่เราก็สามารถเดินเข้าไปในลากูนไปถ่ายรูปได้นะเขามีเขตที่เขากันไว้ Even though if your mind is telling you it's all a lie. Oh, I gotta wake up. โอเคตรงนี้กับตรงเมื่อกี้มันลมแรงมากเมื่อกี้เราไปลากูนอันแรกมาแล้วเนอะ ใช่ อันนั้นก็มีนกฟลามิงโกเหมือนกันซึ่งมันเป็นลากูนที่เล็กกว่าแต่เราว่าน้ำมาสีสวยกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ลากูน่าเฮดิโอดาโอ้ชื่ออ่านยากเหมือนกัน คือมันอยู่ติดกับชิลีแล้วเนอะตรงนี้ก็เลยเหมือนต้องมีด่านตรวจนิดนึงต้องมี paperwork แต่ลากูนเนี้ยเราดูเข้าใกล้นกได้มากกว่าเนอะเราถามไกด์ว่าเรานกมาจากไหนทำไมนกมาอยู่ตรงเนี้ยคือมันคือ middle of nowhere เขาบอกก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีนกมันไม่อยากยุ่งกับใครมั้งก็เลยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็บินไปบินมา ที่เราเห็นอยู่ในลากูนตรงเนี้ยมันจะมีปลาหลัก2,000 พันธุ์ที่เป็นหางสีดำอันนี้จะสูงหน่อยกับพันธุ์ที่หางไม่ได้เป็นสีดำเป็นสีชมพูซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าตอนโตมามันจะไม่ได้เป็นสีนี้แต่เพราะอาหารที่มันกินสีมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปใช่เคยได้ยินเรื่องนี้ของนกฟลามิงโกเหมือนกันกลางคืนเขาจะเกาะกลุ่มกันเพื่อให้ความอบอุ่นแล้ว ตร ก็ งนี้มันหนาวเนอะแล้วก็ป้องกันภัยจากหมาป่าที่ชอบมาหมาป่าก็คือเป็นเหมือนนักล่าสำหรับพวกเขาใช่ในแถบนี้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้แค่ล่าฟลามิงโกอย่างเดียวแต่เขาล่าไอตัววิคุญญาวิคุญญานี่คือเราเห็นระหว่างทางเยอะเลยนะแต่ไม่สามารถถ่ายได้คือรถเราวิ่งอยู่แล้วเขาก็เหมือนอารมณ์กวางอ่ะว่าโผล่ขึ้นมาปุ๊บนึงแล้วก็หายไปนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นตรงนี้สักครู่แล้วก็ไปลากูนต่อไปเนอะอีก1 ชั่วโมงเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายที่มี proper toilet เข้าด้วยทุกคนน้องนะคะเป็นเหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างกระต่ายผสมเชนชิล่าก็คือหางเขายาวเหมือนเชนชิล่านะแต่หูกับตัวเขาเหมือนกระต่ายเลยก็คือกระโดดได้ไกลแบบเวลามาดูไวไลฟ์แบบเนี้ยไม่แนะนำให้อาหารหรือจับนะคะทุกคนแต่คนข้างๆเพชรเขากำลังให้อาหารเฉยเลยงงไปปะโอ้โหคอนทราสต์ไปปะอย่างวะเนี่ยกำลังพูดว่าไม่ควรให้ปะวะแต่อีกทัวร์นึงเขาก็ให้อ่ะเอ้าแต่เขาให้แอปเปิลก็ยังดีกว่าให้อาหารอย่างอื่นนะคะงงวะปุ้งสวัสดีครับชื่ออะไรครับ My name is เราคือพิชคัชชอนะคะ Hey, I'm looking for a couch to crash on. Tonight shouldn't be the night I go home with anyone. I've been out walking on a rougher patch now. ตอนนี้คือลมแรงมากดูสภาพพวกเราตอนนี้เราอยู่ตรงต้นไม้หินใช่ไหมตอนนี้ใช่ต้นไม้หินตอนนี้เราอยู่ใน National Park แล้วกลางคืนตรงนี้สามารถลงไปถึง-25 ถึง-35ได้เลยนี่ก็คือแค่ยืนตรงนี้ก็เย็นมากแล้วไม่อยากถ่ายอะไรแล้วอยากขึ้นรถเลขตัวเดียวดีที่มี Windbreaker จาก North Face แม้ว่าจะไม่ได้สปอนเซอร์ปีหน้านะ North Face ของเราจาก Arc'teryx นะคะรออยู่ค่ะไปไหนคะไปดูต้องไปเหรอไม่อยากดูแล้วเขาบอกว่าต้นไม้หินอันนี้เนี่ยเขา estimate ว่ามันถูกแรงลมแล้วก็ทรายนี่แหละพัดไปเรื่อยๆจนมันสึกหรอนะครับแล้วก็เขา estimate ว่าอีกประมาณ7 ปีมันน่าจะหักลงมาแล้วล่ะหรือว่าล้มลงมานะครับเหลือน้อยเดียวใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครมาปีก่อนๆเอารูปมาเทียบใครมาปีที่หลังก็เอารูปมาเทียบแล้วก็ใครอยากมาดูก็อาจต้องรีบมาดูนิดนึงก่อนที่มันจะหายไปเนาะLook at us Look at us โอ้โหลมแรงมากแรงจริงตอนนี้คือมือเย็นมือชาหมดแล้วเนี่ยโอ้อยู่อีกลากูนนึงนะนี่ใน National Park เหรอนี่เป็น Colorful Lagoon หรือหลายๆคนเรียกว่า Pink หรือ Red Lagoon เขาบอกว่าที่มันเป็นสีแบบนี้เนี่ยจริงแล้วก็คือมีสลายอัลจีอยู่มากใช่แล้วก็ทำสีเกาแสงแดดแล้วก็เกลือนะคะก็จะออกจากข้างบนอ่ะมันก็จะไล่จากสีส้มไปเป็นสีแดงเข้มแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหน้าหนาวก็คือ
มีมาตกด้วยนะ แต่ว่าเราเห็นอย่างเงี้ยคือมันลึกแค่60 เซนหรือว่าลึกสุดตรงใจกลางคือ1 เมตรเอง We used to walk late out at night in July, you and I remember when you grabbed my hands and held them tight. ถึงที่พักแล้ววันนี้เป็นห้องน้ำรวมแต่ว่าก็มี มีน้ำอุ่น สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ไฟฟ้ามีถึงแค่4 ทุ่ม เดี๋ยวเขาจะให้กินชาแล้วก็กินชาเสร็จอาบน้ำเลย ใช้ถ้าเสร็จอาบน้ำ2 ทุ่มกลับมากินข้าวเย็น ไปพาไปดูห้องสิพาไปดูห้อง นี่นะวันนี้จะนอนวันนี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่โรงแรมเกลือแล้วเดี๋ยวเป็นห้องแบบก็ดูโอเคเนาะวันนี้น่าจะไม่ซิงค์ลงมาละ ห้องน้ำก่อน ห้องน้ำไม่แย่นะก่อนห้องอาบน้ำรวมเช้าค่ายนี่นะคะอันนี้ก็คือน้ำร้อนปะ ถังแก๊สนี่ ถังแก๊สต้มน้ำ Is it gonna be very cold tonight? It's gonna be cold. Okay. You need help cooking No. There's good here. Okay. โอ้เขามีนี้ด้วย เอ้ยเหมือนแบบเปิดให้อุ่นๆเนาะนี่เดี๋ยวต้องมากินชา แต่รอบๆข้างนอกก็คือมีโคซี่บาร์ครับมีโต๊ะพูลไว้เลย แต่จะเดินออกไปไหวหรือเปล่ามันหนาวเหลือเกิน ไหวดีตอนนี้ Every day is a wonderful day. วันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่อูยูนี่เริ่มต้นที่ไกเซอร์แล้วเราจะมาแช่บ่อน้ำพุร้อนกันก่อนแวะทะเลทรายตาลี่และจบกันที่ Green and White Lagoon Oh, yeah. สภาพวันนี้หย่องมากเลยอ่ะ หยองคืออะไรอ่ะ หัวหย่องอ่ะดูผมเราดิไม่ได้สระผมอ่ะวันนี้ประมาณ6 โมงเช้า5:53 ตี 5:53 ขับขึ้นมา 50 นาที 50 นาทีมาดู glacier ไกเซอร์ไม่ใช่เกรช อ๋อ glacier โอเคพูดผิดขอโทษขออภัยซึ่งมันก็เป็นเหมือน I don't like it เป็นเหมือนบ่อกรรมฐานนะคะ ซึ่งมันเหม็นถ้าใครทนไม่ได้ก็คืออยู่แบบเดียวก็พอซึ่งเพเคยไปเทรคที่เข้าว่าไอเจี้ยนโคตรตอนนั้นต้องใส่หน้ากากเลยเราจำได้ว่าเทรคไปชั่วโมงคือเหม็นมากมันแบบแสบไปหมดน้ำตาไหลนะคะนี่ก็ดีว่าลมมันพัดไปอีกด้านก็เลยโอเครอดูแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ Not again. In some way, I know I'll fight it. It is a long way out of here, and it's a long way out of state. Tiny chance. Don't know exactly what will be there. I'll find you where you are. Is this the original one? Yeah. I didn't see a lot of people in the other one when we were walking by. ข้างหน้ามันเป็นเหมือนแบบ เป็นหินเอาลงไปได้ปะ black sand ลง Oh, so good. Hey. Yeah. Say hi, man. Really good. มันสบายมากเลย ตอนแรกคิดว่า จะร้อนกว่านี้ มันจะร้อนกว่านี้ เอาน้ำอุ่นมาเถ แต่ อะ มันแค่เหมือนเอาน้ำอุ่นจริง ชิลคือมันจะมี2 บ่อนะ อีกบ่อเขาบอกเย็นกว่านี้ แต่เราว่าบ่อนี้ดีแล้วอะถ้าไปเย็นกว่านี้ I don't know นี่คือตอน7 โมงเช้านะทุกคน มาแช่ hot spring ตอนแรกว่ามันจะสายกว่านี้หน่อย
แช่เสร็จแล้วสบายมากแล้วมันก็ไม่หนาวอีกแล้ว ใช่ไหม ใช่แล้วเดี๋ยวออกมาด้วยแหละ It's so warm so happy ดีมากเลยทุกคนถ้าใครมาก็แนะนำให้แช่นะตอนแรกมันจะแบบหนาวเหลือเกินหนาวชิบหายเลยพอลงไปแล้วมันดีมากเอาบ่อร้อนเลยนะมันไม่ร้อนมัน30 กว่าองศาเองบ่อที่มันเย็นกว่าก็เพลว่าบ่อนี้แหละดีสุดเพลก็เลยไม่ย้ายไปไหนสบายสุดๆโอเคไปกันต่อวันนี้จะไปชิลีแล้วค่ะอยู่ไหนคะไกด์ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายซาวาดอร์โดซี เหมือนมันมีชื่อก่อนหน้านี้แต่ฟังไม่ออกแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อนี้ ซาวาดอร์โดซี right Dali. Dali Salvador Dali Salvador Dali When you go to Madrid, you need to go to the museums. They have a lot of paintings of Dali. Dali โอเค Salvador Dali Dali เหมือนยาสีฟันบ้านเรานะครับแต่ว่าเขาบอกว่ารอบๆตรงนี้มันเป็นภูเขาไฟและที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง เป็นหิน มันจะมีหินก็คือคล้ายๆที่อินโดเลยที่แบบว่านานๆทีมันจะมีการยิงปุ้ง ขึ้นมา ออกมาไม่ได้มีดาวานะแต่เป็นหิน หินภูเขาไฟที่ออก เล มาย แล้วก็บางทีก็กิ้งมาบนถนนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องช่วยกัน เก็บ เคลียร์ด้วยเหมือนกันมีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยแบบก็แต่กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสต็อปสุดท้ายคือกรีนลากูนแต่เขาบอกว่าวันนี้ลมไม่ค่อยมีสีอาจจะไม่ค่อยสวย โอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันหนาว Let's go The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you. ด่านสุดท้าย นี่คือจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นลากูนเนาะเขาบอกว่ามี3 อันจะมีไวท์มีกรีนแล้วก็เป็นภูเขาไฟ เป็น มีอันหนึ่ง emerald เป็น emerald ใช่แต่ว่าวันนี้มันไม่มีลม อืม มันก็เลยเหมือน mineral มันก็เลยไม่ได้โดนพัดขึ้นมาอาจจะไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่ ใช่แล้วก็ต้องรู้ก็คือด่านก่อนที่จะออกจากโบลิเวีย ตอนนี้ทุกคันก็คือวิ่งควันขึ้นขโมง ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะต้องผ่านบอร์เดอร์อย่างรวดเร็วแล้ว นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่แบบได้อยู่กับไกด์เนาะก็สนุกดีนะเราว่ามันแปลกดีคือเราไม่เคยมาทะเลทรายแล้วอันนี้ก็เป็นทะเลทรายที่ไม่เหมือนในภาพที่เราเคยเห็นเวลาแบบเห็นในดูไบเห็นในอียิปต์เนี้ยทะเลทรายที่มีภูเขาไฟมีทะเลเกลือมันหลายอย่างมากมันดูแบบหลากหลายอีโคซิสเต็มเนอะที่นี่ใช่แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่านาซามาแล้วก็เหมือนเอาตัวอย่างจากลากูนต่างๆไปแล้วก็พบว่าอันที่อยู่ข้างบนอ่ะเหมือนที่อยู่บนดาวอังคารใช่ป่ะใช่ก็แปลกดีแปลกมากมีนกฟลามิงโก้ด้วยนะคะก็ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วพอทุกคนขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวผ่านด่านแล้วค่อยมาสรุปให้ฟังนะกับทริปนี้โอเคบายบายโบลิเวีย I'm gonna miss you A few moments laterตอนนี้ก็อยู่บนบัสที่กำลังจะไปซานเฟรโดแล้วเนาะจบแล้วกับอูยูนี่3 วัน 2 คืนสนุกมากเลยคือวันแรกอ่ะมันก็เริ่มประมาณ10 โมงครึ่งใช่ป่ะวันสุดท้ายก็จบประมาณ9 โมงกว่าใช่เหมือน2 วันเต็มมากกว่าเนาะใช่คือที่เราเลือก3 วัน 2 คืนเพราะเราจะให้เขามาส่งที่ซานเฟรโดเราจะไปชิลีต่อเนอะแต่ถ้าใครที่อยากจะกลับไปอูยูนี่จริงๆเราว่า2 วันอาจจะเพียงพอหรือ day trip ก็ได้ day trip ก็ได้ถ้าแบบอยากไปแค่ใช่ soft flat แต่เราว่าไฮไลท์มันคือฟลามิงโก้ที่2ที่เราชอบแล้วฟลามิงโก้มันมีหลายจุดแบบมันแปลกตาดีแล้วมันคือทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกวันที่เราไปมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่แลนด์สเคปก็แตกต่างทุกอย่างแตกต่างกันสิ่งที่เราได้เห็นก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ดีอ่ะชอบนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่เราว่ามันก็คือสนุกดีเวลามาเที่ยวแบบมันก็แบบนี้แหละเนาะมันก็ในทะเลทรายใช่แต่เราว่าทัวร์ไกด์ดีคนขับรถเก่งมากแล้วก็อาหารสำหรับเราว่ามันโอเคแบบนี้เลยนะเราไม่มีอะไรที่เรากินไม่ได้เลยโอเคหมดเลยเพราะว่าถ้าเราทำใจว่าเรามาเที่ยวแบบเนี้ยมันไม่ใช่เที่ยวในเมืองใช่ปะเพราะฉะนั้นอาหารที่กินมันก็จะเป็นแบบนี้แหละคือเขาก็พกมาหลังรถไงแล้วเขาก็ไปอุ่นไปฮีทไปอะไรอย่างงี้ให้มื้อเย็นมื้อเย็นจะทำสดถึงที่พักอะไรเงี้ยสนุกค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่ง dream destination ที่ได้เช็คแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อที่ชิลีจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็คือเงินไม่พอจริงเดี๋ยวต้องกลับไปเอาเงินแล้วก็แลกเพิ่มแล้วก็ค่อยมาจ่ายเขาเพิ่มเงินไม่พอให้ไกด์ถ่ายรูปให้คือขำมากนางถ่ายติดนิ้วตัวเองมาด้วยนะนางก็บอกว่าจะได้จำฉันได้ไงเห็นรูปนี้โอ้นี่มันนิ้ว
วทัวร์ไกด์ทำการกันทั้งคนเป็นภาพลงตาทุกคนแต่นี่คือ Star Wars หรือนี่คือดูนนี่คืออะไรคือเอาจริงๆถ่ายรูปยังไม่รู้กดไปกี่ร้อยรูปแล้วมันไม่เบื่อเลยมันมองไปมุมไหนมันก็สวยแล้วก็แปลกตาไปหมด มันแบบว้าวเฮ้ยมันอุ่นนะคือมันไม่ได้อุ่นขนาดนั้นแต่มันก็คืออุ่นกว่าที่เราอยู่อุ่นกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยสวยดีนะแต่หนาวจังเลยอ่ะทำไมเกเซอร์ทุกที่มันต้องหนาวอ่ะ1 ชิ้นเหมือนพอย่างไปเรื่อยๆมันดูแซ่บลงนะกินไส้กรอกละหมาดที่ความ